ทำไมคนที่ไม่ขี้โม้ถึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ขี้อวดชีวิตคนเราเป็นอะไรที่ช่างแสนวุ่นวายเต็มไปด้วยความเครียดความท้าทายไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพหรือทางจิตใจคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะมีพฤติกรรมที่เงียบมากกว่าการโอ้อวดดังนั้นเรามาดูกันว่าทำไมคนที่เงียบๆถึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ขี้โม้ข้อที่1พวกเขาคิดก่อนพูดความเงียบเนี่ยคือช่วงเวลาของการใช้ความคิดสมมุติว่าเพื่อนร่วมงานของคุณขอความช่วยเหลือจากคุณพวกเขาต้องการให้คุณขับรถไปทั่วเมืองและส่งเอกสารบางอย่างที่พวกเขาลืมส่งเมื่อคุณเจอคำขอร้องนี้คุณอาจจะตอบรับไปโดยไม่ได้คิดกลายเป็นว่าคุณต้องทำงานให้คนอื่นและถูกกดดันเพราะคุณตอบโดยไม่ได้คิดการนิ่งเงียบสัก 2-3 นาทีเพื่อใช้เวลาทบทวนสามารถช่วยให้คุณหลุดจากสถานการณ์ที่ตึงเครียดเหล่านี้ได้คุณอาจจะเช็คตารางงานเพื่อให้แน่ใจว่าหากตอบรับไปจะมีผลกระทบต่องานที่คุณมีอยู่แล้วหรือเปล่าการคิดก่อนพูดหรืออยู่เงียบๆสักพักจะช่วยเรียงลำดับความสำคัญของงานถือว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จการคิดทบทวนจะช่วยให้เพิ่มการไตร่ตรองที่ดียิ่งขึ้นหรือเพิ่มตัวเลือกในการตัดสินใจหาข้อสรุปที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถคิดวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างเงียบๆคุณอาจจะรู้สึกฝืนแทบคิดไม่ออกแต่เรื่องพวกนี้สามารถฝึกกันได้หัดคิดก่อนพูดช้าๆมากกว่าการตอบไปแบบพรวดพลาดโดยที่เราไม่ได้ทันคิดข้อที่2ความน่าเชื่อถือคุณเชื่อไหมว่าคนที่เงียบๆเนี่ยทำไมเขาถึงน่าเชื่อถือมากกว่าคนที่พูดมากเพราะว่าเขาใช้เวลาในการคิดทบทวนข้อมูลเช็คความถูกต้องในทุกๆอย่างก่อนที่จะพูดข้อสรุปใดๆหรือสิ่งที่ต้องใช้การตัดสินใจใช้ความคิดไตร่ตรองให้ได้มากที่สุดเมื่อตัดสินใจชัดเจนเด็ดขาดแล้วจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของคนรอบข้างพวกเขาจะเริ่มเคารพการตัดสินใจของคุณและเห็นคุณค่าในการเลือกด้วยเหตุผลนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามคำพูดของพวกเขาจะมีน้ำหนักเอามากๆทำให้ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งพาร์ทเนอร์ก็เชื่อมั่นในคำพูดของพวกเขาซึ่งข้อนี้จะลิงก์กับข้อแรกที่ผ่านมาครับหากกลั่นกรองข้อมูลคิดก่อนพูดความน่าเชื่อถือจะตามมาใครๆก็เชื่อมั่นและกล้าลงทุนทำธุรกิจร่วมด้วยข้อที่3พูดกระชับและชัดเจนบ่อยครั้งที่เราเห็นคนขี้โม้มักมีลักษณะพูดมากหรือพูดไปเรื่อยหาหัวข้อหรือวัตถุประสงค์ได้ไม่ค่อยเจอด้วยเหตุนี้คนที่เงียบๆจากที่เขาต้องใช้สมองคิดก่อนพูดแล้วพวกเขาจะไม่พูดพร่ำเพรื่อที่มีแต่น้ำแต่พวกเขาจะพูดให้กระชับและชัดเจนรู้วัตถุประสงค์ของสิ่งที่จะพูดและนำเสนอให้กับผู้ฟังซึ่งจะง่ายต่อการทำข้อตกลงหรือการนำเสนองานคนพูดมากจะพูดแต่น้ำจนกว่าจะถึงแกนหลักสำคัญของผู้ฟังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจแล้วเช่นเซลล์ขายของคุณเนี่ยอาจจะเห็นว่าวิธีการพูดของพวกเขามักจะเยอะบางทีเราอาจจะจับใจความแทบไม่ทันเลยดังนั้นการพูดกระชับและชัดเจนเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับข้อที่4ปล่อยวางจิตใจให้สงบนิ่งพลังของความเงียบคือสิ่งที่เราหลายๆคนควรให้ความสำคัญครับความเงียบจะทำให้จิตใจเราสงบปล่อยวางทุกอย่างทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นบ่อยครั้งที่เราต้องเจอกับความวุ่นวายความเครียดและหลายๆสิ่งเร้าที่ต้องทำให้เราวิตกคุณอาจจะอยากอยู่กับตัวเองสักพักนั่งทำสมาธิปล่อยวางจิตใจสักครู่เพื่อตั้งหลักสติปัญญาในการแก้ปัญหาซึ่งวิธีนี้เป็นอีก best solution ของคนที่ประสบความสำเร็จการปล่อยวางอดีตหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆจะช่วยให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปได้เพราะปัญหาหากเรานำมาใส่ใจมากเกินไปตัวของคุณเองก็จะเป็นทุกข์อย่าจมอยู่กับความเจ็บปวดเหล่านั้นยังไงเราก็ต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้และมันจะกลายเป็นอดีตหัดปล่อยวางและ move on ซะบ้างนะครับข้อที่5ทำสมาธิเพิ่มการโฟกัสบางทีความเงียบก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยให้เราผ่อนคลายจากสิ่งรบกวนรอบข้างการทำสมาธิก็ช่วยให้เราผ่านปัญหานั้นๆไปได้อีกเช่นกันเพราะการทำสมาธิช่วยให้เรามีสติปัญญามากยิ่งขึ้นเพิ่มศักยภาพการทำงานของระบบสมองมีงานวิจัยจากวารสารประสาทวิทยาพบว่าคนที่นั่งสมาธิเป็นประจำมีข้อได้เปรียบทางสติปัญญามากกว่าคนที่ไม่เคยนั่งสมาธิเลยช่วยให้สมองจดจ่อต่อสิ่งที่เป็นเป้าหมายเพิ่มเสถียรภาพมากขึ้นช่วยให้ไม่ฟุ้งซ่านเพื่อขจัดสิ่งรบกวนจากสภาพแวดล้อมอันวุ่นวายของคุณและเรียนรู้ที่จะทำให้จิตใจจดจ่อมากยิ่งขึ้นข้อที่6พูดกับตัวเอง
คุณเชื่อไหมว่าคนเงียบๆที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยมีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ค่อยรับคือการพูดกับตัวเองเมื่ออยู่คนเดียวบางทีเราอาจจะต้องการตั้งสติทบทวนต่อสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาวิธีแก้ไขหรือสรุปเรื่องราวให้ตัวเองเข้าใจเพราะการพูดกับตัวเองเนี่ยช่วยให้ย้ำกับสิ่งที่จะทำเพิ่มความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองและมีแรงผลักดันคุณอาจจะแอบอยู่ที่มุมเงียบๆนั่งทบทวนและพูดกับตัวเองออกมาเช่นอาทิตย์หน้าฉันต้องพรีเซนต์แผนการตลาดประจำเดือนสิงหาฉันต้องทำมันให้ได้หัวหน้าฉันจะต้องชอบมันหากเราฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆก็จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจย้ำคิดย้ำทำและมีสติในการทำงานยิ่งขึ้นครับและนี่ก็เป็น 6 เหตุผลว่าทำไมคนที่ไม่ขี้โม้ถึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนขี้อวดครับจริงๆหลักเหตุผลสำคัญก็คือคนที่ไม่ขี้อวดไม่ค่อยพูดเพราะว่าเขาคิดก่อนจะพูดมากๆครับการพูดหรือการลงมือทำอะไรสักอย่างก่อนที่คนเหล่านั้นจะทำพวกเขาจะคิดและไตร่ตรองมันให้ดียิ่งขึ้นดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าเราควรคิดมากๆก่อนที่จะพูดหรือลงมือทำอะไรลงไป